สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับใครครับอยู่กับเบียร์ค่ะน้องเบียร์น้องเบียร์นะครับค่ะน้องเบียร์เป็นอะไรกับพี่เป็นน้องในสาขาที่น่ารักมาก ปัญหาในความสัมพันธ์น่ะมันคืออะไรที่มันทำให้คนเราเข้ากันไม่ได้ๆเข้ากันไม่ได้หรอคะหนูคิดว่าน่าจะเป็นแบบเรื่องของความไม่เข้าใจถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ที่มันเกิดในแบบมาถึงจุดหนึ่งที่มันไม่เข้าใจกันแล้ว แม้แต่ในเรื่องเล็กๆอะมันก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้เหมือนทะเลาะกันเรื่องเล็กๆเงี้ยหรอใช่ค่ะคนเราน่ะไม่ทะเลาะเรื่องใหญ่เลยส่วนมากจะทะเลาะเรื่องเล็กๆแล้วก็บานปลายเรื่องเล็กๆแล้วก็ไม่เคลียร์ปัญหาไม่จบปล่อยผ่านก็บานปลายเล็กๆแบบไหนอย่างเช่นคำพูดอย่างเงี้ยสมมติพูดแล้วไม่ทำตามที่พูดอย่างเงี้ยอันนี้ก็เล็กแหละก็โดนแหละไม่รักษาสัญญาไม่รักษาสัญญาไม่รักษาเวลาประมาณนี้เป็นผู้ชายนี่ต้องรักษาสัญญาใช่ไหมจริงๆมันก็ต้องทั้งสองคนนะหนูว่าถ้าคำพูดถ้าหลุดออกจากปากเราแล้วมันจะเป็นนายเราเพราะฉะนั้นพูดอะไรไปแล้วก็ต้องทำให้ได้แต่เหมือนบางทีสมมติแบบผู้หญิงแบบบางทีก็แบบไปตามอารมณ์นะสมมติอยากไปดูหนังเรื่องนี้อะอยากไปดูหนังเรื่องนี้แต่ถึงเวลาไม่อยากไปอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราเคยเป็นอย่างนั้นไหมแล้วแบบผู้ชายเขารับได้ไหมสมมติอยากกินข้าวก็ได้อะสมมติว่าไม่กินข้าวหนูจริงจังถ้ากินข้าวคือต้องไม่กินแต่ว่าถ้าสมมติว่าอย่างเช่นนัดกันว่าจะไปสักที่หนึ่งพอถึงเวลาแล้วไม่อยากไปอย่างนี้ใช่ไหมคะวันนี้มันก็แย่ก็น่าจะแย่ทั้งสองฝ่ายเพราะว่าคนที่มันอยากไปเขาก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วเขาอยากให้เราไปแหละเขาถึงชวนหรือว่าต้องมีความคิดว่าอยากมีเราไปแล้วพอเราไม่ไปแล้วมันก็ดูแบบไม่รักษาคำพูดอยู่ดีใช่รู้สึกถ้าเป็นสมมติเกิดขึ้นเราจะรู้สึกแย่มากไหมแย่ขนาดไหน1 ถึง 10น้อยระดับ10ให้10เลย10เลยเหรอใช่แล้วมันเป็นเรื่องที่อีกแล้วถ้าสมมติเจอครั้งแรกๆไม่เป็นไรแต่ถ้าแบบเจอไปบ่อยแล้วแบบอีกแล้วเนี่ยทำไมถึงพูดแล้วทำไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยก็เป็นเรื่องเล็กๆเนาะที่แบบทะเลาะกันเป็นเรื่องบานปลายขึ้นมาใช่สมมติเราจะโกรธแฟนนะมีเรื่องอะไรให้โกรธทะเลาะกันครั้งล่าสุดเรื่องอะไรเรื่องเขาจำหนูสลับกับแฟนเก่ามันแบบมันก็ไม่ได้ไหมในเมื่อแบบคนเก่าก็ทิ้งไปสิเมมโมรี่นั้นน่ะความจำนั้นน่ะก็ทิ้งไปสิเรื่องที่ทะเลาะกันล่าสุดก็คงเป็นเรื่องนี้เขาจำสลับคือเขาจำได้แต่เขาจำสลับใช่เขาจำเหตุการณ์นั้นเขานึกว่าเป็นเราแต่มันไม่ใช่เราไงประมาณนี้ค่ะถ้าเขาจำไม่ได้นี่จะดียิ่งกว่าจะสบายใจกว่าคือไม่ต้องพูดออกมาเลยก็อย่าจำซับนะครับลองตัวไปนะคะแล้วอะไรที่แบบเราเจอปุ๊บเราจะเลิกทันทีเลยแบบเรารับไม่ได้เชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้เลิกกันเพราะว่าปัญหาปัญหาเดียวมันสะสมแต่ถ้าจะให้หนูเลือกอันเดียวเราก็คือมีคนอื่นมันไม่ได้จริงๆนะมันเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาไปมีคนที่สองนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้รักเรามากพอมันไม่คุ้มกับเวลาที่เราจะเสียต่อไปจากนี้ไม่คุ้มนะพี่ต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงคุ้มไหมมองหน้าเขาก็แบบโมโหแล้วทำไมถึงทำกับเราได้อะไรแบบนี้หนูว่ามันไม่โอเคกับการมีคนอื่นแล้วแบบเป็นไปได้ไหมที่แบบเราจะให้อภัยถ้าสมมติเขามีคนอื่นก็ต้องถามว่าถ้าเขามีคนอื่นเขาเอาใจลงไปเล่นมากขนาดไหนถ้าสมมติว่ากินข้าวอยู่กับเราแต่นึกถึงหน้าคนนั้นก็คงไม่ใช่เราแล้วเลยแต่ก็คือเราสามารถให้อภัยได้แต่ไม่100%ให้อภัยได้อยู่ก็คือแบบอาจจะไม่เลิกเลยอย่างนี้เหรอถ้าเขาอยากไปกับคนนั้นมากๆก็เลิกให้ไปเลยแบบนี้
ถ้าสมมุติแบบนอกกายอย่างเงี้ย อุ้ยไม่ได้รังเกียจ อ่า รังเกียจมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะสำหรับมนุษย์ที่คบกันอ่ะ ถ้าสมมติว่ามีคู่อยู่แล้วแต่ยังไปสมสู่คนอื่น มีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น อ่า ไม่ต่างจากสัตว์แล้วนะ อันนี้คือเลิกเลยหรือเปล่า เลิก อ่า เลิกเลย ไม่ได้รังเกียจ ต้องมองหน้าเขาด้วยหรือเปล่า เลิกเลยโอ้ยอก สวัสดีครับ เหมือนเรียกเขามาด่าไม่เหมือนเราเรียกเขามาด่า อ๋อไม่ใช่หยอก หยอก แล้วนิสัยอะไรที่แบบเราชอบในตัวแฟนเราอ่ะชอบในตัวผู้ชายอะไรเงี้ย คนแฟนปัจจุบัน ใครก็ได้แบบผู้ชายนิสัยของผู้ชาย ที่ ที่ชอบ เห็นเราชอบใช่ไหม อืม เทคแคร์ผู้หญิงไม่ได้แพ้อะไรเยอะเลยเทคแคร์เรื่องเล็กๆน้อยๆไปกินข้าว สมมติว่าเราผมยาวอย่างเงี้ยพกยางไปให้เราหน่อยสักนิดนึงอะไรเงี้ยน่ารักนะเป็นเรื่องน่ารักแล้วก็ถ้าผู้หญิงที่จะชอบใครสักคนหนูว่าความมีผู้นำความเป็นผู้นำถ้าเจอแล้วมันแบบมันลีดเราได้อะไรเงี้ยบางทีไม่ต้องนำหรอกแค่ให้คำปรึกษาที่ดีอะค่ะ ใช่ไหมแบบเวลาเจอปัญหาแล้วมันหาทางออกไม่ได้มาคุยกับเขาแล้วก็ให้คำปรึกษาเนี่ย มันก็ดูแบบชอบนะชอบแบบนี้ ให้คำปรึกษาเป็นผู้นำ เป็นผู้น แบบถ้าสมมติเป็นผู้นำแบบ สมมติเราเลือกไม่ได้ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวมันไก่อย่างเงี้ยเขาเป็นคนเลือกให้อย่างเงี้ยถือว่าเป็นผู้นำไหม ได้ก็ได้ แต่ว่าในเรื่องปัญหาใหญ่ๆอย่างเช่นชีวิตเราจะไปทางไหนดีอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบมีไกด์ให้ว่าเรามีแผนแบบนี้สเต็ปนี้นะอย่างเงี้ยอันนี้คือความเป็นผู้นำในแบบของหนู มีแผนให้เลยคือช่วยเราแก้ปัญหาในชีวิต ใช่แบบไม่ผ่านให้เราผ่านไปคนเดียวเลย กันมีนิสัยที่ชอบเนาะ นิสัยที่ไม่ชอบไหม ที่ไม่ชอบเป็นคำพูดย้อนกลับไปอันแรกเลยที่แบบพูดแล้วทำไม่ได้ สำคัญกว่าเรามาก สำคัญเพราะว่าหนูเป็นคนอินกับคำพูดมากๆถ้าบอกว่าจะทำอะไรจะพาทำอะไร อันนี้คือคาดหวังแหละแต่ถ้าเขาทำไม่ได้มันก็จะแบบเหมือนที่หนูบอกว่าอีกแล้ว ผู้หญิงจะมีความรู้สึกที่แบบทำไมต้องอีกแล้วไม่ถ้าเยอะอีกแล้วนี่คือแบบไม่เอาแล้วนะคือไปแล้วนะเลิกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย งั้นมันมีทางแก้ไหมถ้าแบบแก้คำว่าอีกแล้วอะถ้าสมมติแบบเขาต้องทำอะไร เราถึงแบบ เขาก็ต้องรักษาคำพูดเขาสิ ในครั้งต่อไปเนาะ ใช่ครั้งต่อไปถ้าพูดแล้วก็ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะ เราก็จะงอนก็เป็นทะเลาะกันอีกก็เป็นเรื่องเล็กๆอีกอะไรเงี้ยค่ะ งั้นอะไรที่ทำให้คนเราจะคบกันได้นาน หนูว่าความเข้าใจความเข้าใจเลยว่าธรรมชาติของคนนี้เป็นแบบนี้ ธรรมชาติของเราเป็นแบบนี้ แล้วเราจะเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ความเข้าใจไม่ใช่การคิดเผื่อนะแบบว่าไปคิดไปแทนเขาอะไรเงี้ยหนูว่าเข้าใจเรื่องเดียว ความเข้าใจ ความเข้าใจ เข้าใจกัน ละกันใช่ I want to shout out to Welcome Home 76 for becoming our first member. You can join our channel's membership by clicking on the join button or following the link in the description.